ให้ฝ่ายสนับสนุนของGarminแสดงวิธีการตั้งค่าและใช้งานคุณสมบัติการควบคุมด้วยเสียงบนชาร์ตพลอตเตอร์Garminที่ใช้งานร่วมกันได้ของคุณสำหรับขั้นตอนนี้เราจะใช้ GPS Map 9227การควบคุมด้วยเสียงผ่าน USB และชุดหูฟังบลูทูธพร้อมไมโครโฟนบางรุ่นมีฟังก์ชันควบคุมด้วยเสียงในตัวในขณะที่บางรุ่นต้องใช้อุปกรณ์เสริมชุดควบคุมด้วยเสียงแบบ USB ตรวจสอบคำถามที่พบบ่อยของเราสำหรับรายชื่อแบรนด์ชุดหูฟังและรุ่นชาร์จพลอตเตอร์ที่ใช้งานร่วมกันได้ถอดฝาครอบกันฝนออกจากตัวควบคุมเสียง USB เสียบอุปกรณ์บลูทูธ USB เข้ากับตัวควบคุมเสียง USB และปิดฝาครอบกันฝนขั้นแรกให้เสียบและเชื่อมต่ออุปกรณ์ควบคุมด้วยเสียง USB เข้ากับพอร์ต USB ด้านหลังของชาร์จพลอตเตอร์จากนั้นเปิดชาร์จพลอตเตอร์เดินเรือจากหน้าจอหลักเลือกการตั้งค่าระบบเสียงและการแสดงผลจากนั้นเลือกการควบคุมด้วยเสียงเปิดใช้งานการควบคุมด้วยเสียงเลือกภาษาสำหรับการควบคุมด้วยเสียงภาษาสำหรับการควบคุมด้วยเสียงสามารถแตกต่างจากภาษาของข้อความได้คุณยังสามารถเปิดและปิดเสียงแจ้งเตือนการควบคุมด้วยเสียงได้กดปิดและกลับไปที่หน้าจอหลักเลือกการตั้งค่าการสื่อสารอุปกรณ์ไร้สายและการควบคุมด้วยเสียงจากนั้นเปิดค้นหาอุปกรณ์เปิดใช้งานโหมดจากคู่หูฟังบลูทูธของคุณชื่อของชุดหูฟังของคุณจะปรากฏบนชาร์ตพลอตเตอร์หลังจากตรวจพบแล้วเลือกชื่อของชุดหูฟังของคุณหากยังไม่ได้ไฮไลท์เป็นสีน้ำเงินจากนั้นกดเชื่อมต่อเลือกใช่จากนั้นเลือกตกลงสามารถเชื่อมต่อชุดหูฟังได้ครั้งละ1ชุดเท่านั้นเมื่อเชื่อมต่อแล้วให้กดปิดเพื่อกลับไปยังหน้าจอหลักเพื่อทดสอบชุดหูฟังของคุณพูดว่าโอเคGarminเพื่อเริ่มการควบคุมด้วยเสียงหากเปิดใช้งานเสียงแจ้งเตือนคุณจะได้ยินเสียงบีปในหูฟังบลูทูธของคุณและเส้นสีน้ำเงินจะปรากฏขึ้นที่ด้านล่างของหน้าจอชาร์จพลอตเตอร์จากนั้นพูดคำสั่งแสดงหน้าจอไลฟ์สโคปลองทำอีกครั้งโอเคGarminไปที่แผนที่ตกปลาจากนั้นชาร์จพลอตเตอร์จะเปลี่ยนไปที่แผนที่ตกปลามีคำสั่งต่างๆมากมายเพื่อควบคุมและนำทางหน้าจอชาร์จพลอตเตอร์ของคุณคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายการคำสั่งทั้งหมดในคำแนะนำการติดตั้งของชุด USB ควบคุมด้วยเสียงและนั่นก็คือทั้งหมดขอบคุณสำหรับการรับชมหากต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมโปรดสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของ Garmin และเยี่ยมชม support.garmin.com